วัสดีค่ะวันนี้วันหยุดนะคะไม่ต้องไปทำงานและเอว่าก็ไม่ต้องไปโรงเรียนตามไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้พวกเราทำอะไรกันบ้าง
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจมาด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ